พระพุทธรูปเคารพบูชาที่ชาวพุทธน่าจะมีกันอยู่ทุกบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลและเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของครอบครัวซึ่งก็มีอยู่หลายรูปแบบให้ได้เลือกเช่าหากันบางองค์ก็เป็นสีทองอารามอยู่ในปางสมาธิหรือบางองค์ก็เป็นพระพุทธรูปในลักษณะยืนหรือเดินที่เรียกกันว่าปางลีลาที่อ่อนช้อยแต่นอกจากพระพุทธรูปในบ้านแล้วก็ยังมีพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่และสร้างขึ้นมาด้วยวัสดุที่แตกต่างกันออกไปอีกเป็นจำนวนมากประดิษฐานอยู่ในวัดหรือสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งแต่พระพุทธรูปทั้งหลายนี้จะมีกำเนิดและประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างติดตามได้ในตำนานการสร้างพระพุทธรูปในประเทศไทยครับ 1. การสร้างพระพุทธรูปเกิดขึ้นเมื่อใดคนไทยตั้งแต่โบราณมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปนั้นเริ่มมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลดังที่ปรากฏอยู่ในตำนานพระพุทธรูปแก่นจันทร์ว่าในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา3 เดือนนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งต้องเข้าเฝ้าพระศาสดาทุกวันก็รู้สึกไม่สบายใจพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงได้สร้างรูปประติมาของพระพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยไม้จันทร์ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงให้รักษาไว้เป็นรูปแทนพระองค์โดยมีลักษณะเหมือนพระพุทธเจ้าทุกประการจนกระทั่งกลายเป็นต้นแบบของพระพุทธรูปมาถึงทุกวันนี้ตำนานพระพุทธรูปแก่นจันทร์ถูกสร้างขึ้นก็เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นโดยพระบรมพุทธานุญาตของพระพุทธเจ้าเองซึ่งขัดกับพระพุทธวจนะที่ว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วพระธรรมจักเป็นพระศาสดาแทนพระองค์โดยที่พระองค์ไม่เคยตรัสถึงการสร้างรูปเคารพเอาไว้นอกจากนั้นก็ยังขัดกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของประเทศอินเดียด้วยว่ามีการสร้างปูชนียสถานทางพุทธศาสนาด้วยถาวรวัตถุขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะเมื่อประมาณพุทธศักราช 400 โดยที่ยังไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างรูปของพระศาสดาขึ้นมาเป็นรูปมนุษย์แต่อย่างใดนอกจากการสร้างเพียงรูปสัญลักษณ์แทนองค์พระบรมศาสดาเช่นรอยพระพุทธบาทแทนการประทับอยู่ของพระพุทธองค์พระแท่นรัตนบัลลังก์และต้นศรีมหาโพธิ์แทนการตรัสรู้เสาพระธรรมจักรและกวางหมอบแทนการประกาศธรรมและพระสถูปแทนการปรินิพพานการสร้างพระพุทธรูปเริ่มปรากฏหลักฐานขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 6-7 ในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียในแคว้นคันธาระและแคว้นอุตรประเทศโดยสิ่งที่ค้นพบก็คือเหรียญตราสมัยพระเจ้ากนิษกะซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศักราช 621-687 ที่หน้าเหรียญมีรูปของพระพุทธรูปส่วนที่ด้านหลังของเหรียญมีการสลักคำว่าบุตโดหรือที่มีความหมายในภาษาไทยว่าพุทโธซึ่งหมายถึงรูปพระพุทธเจ้านั่นเองนักโบราณคดีสันนิษฐานต่อไปว่าพระพุทธรูปก็น่าจะสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้ากนิษกะด้วยเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่สำคัญโดยพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นนั้นเป็นแบบศิลปะคันธาระซึ่งได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากเปอร์เซียผสมกับวัฒนธรรมกรีกโรมันที่นิยมสร้างเทวรูปในลักษณะเป็นมนุษย์มานานแล้วแต่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งก็โต้แย้งว่าพระพุทธรูปถูกสร้างขึ้นครั้งแรกโดยศิลปะอินเดียช่างมัทุราโดยดัดแปลงลักษณะของพระพุทธรูปมาจากรูปของยักษ์หรือเทวดาพื้นเมืองซึ่งเป็นลักษณะศิลปะของอินเดียโดยแท้ต่อมาการสร้างพระพุทธรูปก็แพร่เข้าไปสู่ประเทศต่างๆที่นับถือศาสนาพุทธโดยมีรายละเอียดและการพัฒนารูปแบบขององค์พระแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อในท้องถิ่นนั้นๆรวมถึงประเทศไทยด้วย 2. พระพุทธรูปศิลปะทวารวดีพระพุทธรูปศิลปะแบบทวารวดีนั้นสร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12-16 หรือเมื่อประมาณ 1,000 ถึง 1,400 ปีมาแล้วพบกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของไทยโดยเฉพาะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปแบบศิลปะทวารวดีก็คือถ้าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่จะแกะสลักจากหินที่ส่วนใหญ่เป็นหินสีเขียวแต่ทางอีสานมักสลักจากหินทรายสีแดงหรือเทาแต่ถ้าเป็นองค์เล็กจะหล่อด้วยสำริดโดยมีพระพักตร์แบนกว้างพระขนงต่อกันเป็นรูปปีกกาพระนาสิกใหญ่พระโอษฐ์หนาและแย้มพระโอษฐ์เสมอขมวดพระเกศาใหญ่ไม่ทำรัศมีหรือถ้าทำรัศมีก็จะเป็นขนาดเล็กเป็นรูปต่อมกลมส่วนจีวรเรียบห่มเฉียงหรือห่มคลุมชายจีวรตกเป็นวงโค้งทางด้านหน้าและในบางครั้งก็มีชายจีวรหรือสังฆาติพาดเหนือพระอังสาซ้ายนิยมสร้างเป็นปางแสดงธรรมยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างประทับขัดสมาธิแบบหลวมๆ 3. พระพุทธรูปศิลปะลพบุรี
พระพุทธรูปศิลปะลพบุรีนิยมสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-18 พบแพร่หลายในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของไทยโดยลักษณะของพระพุทธรูปในศิลปะประเภทนี้เป็นไปตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาลัทธิมหายานนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปนาคปรกพระพุทธรูปทรงเครื่องพระพุทธรูปตรีกายและพระไพศสัชยคุรุที่มีลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์อยู่ที่มีตลับโอสถหรือหม้อน้ำอมฤตอยู่ในพระหัตถ์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ในศิลปะแบบลพบุรีนั้นมักสลักจากศิลาทรายส่วนพระพุทธรูปขนาดเล็กหล่อด้วยสำริดพระพักตร์ทรงสี่เหลี่ยมเคร่งขรึมขมวดพระเกศาใหญ่หรือถักเป็นเส้นแนวตั้งพระขนงเกือบเป็นเส้นตรงพระเนตรเปิดพระนาสิกใหญ่พระโอษฐ์แบะกว้างพระอุษณีสะเป็นรูปกลีบบัวซ้อนชั้นพระวรกายหนาหนักโดยมักแสดงว่าท่อนกายส่วนบนไม่ครองจีวรรัดประคตและหน้านางเป็นแถบกว้างประทับขัสมาศราบโดยที่พระพุทธรูปนาคปรกประทับบนขนดนาคเรียงสอบเป็น3ชั้น 4. พระพุทธรูปศิลปะศรีวิชัยพระพุทธรูปในศิลปะแบบนี้สร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนาฝ่ายมหายานระหว่างพุทธศตวรรษที่ 13-18 หรือเมื่อประมาณ 800-1,300 ปีมาแล้วพบที่บริเวณภาคใต้ของไทยลักษณะองค์พระขนาดเล็กนิยมหล่อด้วยสำริดพระพักตร์กลมพระวรกายอวบอ้วนขัดสมาศเพชรมีประภามณฑลขนาดใหญ่อยู่เบื้องหลังกั้นฉัตรด้านบนพระพุทธรูปขนาดใหญ่สมัยหลังพระอุษณีสะเรียบเกลี้ยงและชายสังฆาติเป็นริ้วซ้อนกันซึ่งเป็นเอกลักษณ์เด่นของพระพุทธรูปในแบบศิลปะศรีวิชัยเช่นกันส่วนลักษณะที่สร้างขึ้นนั้นสร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมักสร้างรูปพระทยานิพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ในสวงสวรรค์หรือในพุทธเกษตรต่างๆ 5. พระพุทธรูปศิลปะล้านนาพระพุทธรูปของไทยที่สร้างขึ้นตามศิลปะแบบล้านนาถูกสร้างขึ้นในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 19-21 หรือเมื่อประมาณ 500-700 ปีที่แล้วพื้นที่ที่พบพระพุทธรูปในลักษณะนี้อยู่ที่บริเวณภาคเหนือตอนบนโดยได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียแบบปาละที่ผ่านเข้ามาทางพม่าและหฤพุนชัยลักษณะของพระพุทธรูปตามศิลปะล้านนาจะมีพระพักตร์กลมพระปรางอิ่มพระหนุเป็นปมขมวดพระเกศาเป็นวงใหญ่พระรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูมพระศอเป็นปล้องพระวรกายอวบอ้วนพระอุระนูนห่มจีวรเฉียงโดยที่ชายสังฆาติสั้นอยู่เหนือพระฐานประทับขัดสมาศเพชรอยู่บนฐานกลีบบัวรองรับด้วยฐานเขียงแต่ในเวลาต่อมาเมื่อได้รับอิทธิพลของศิลปะแบบสุโขทัยเข้ามาผสมด้วยองค์พระและพระพักตร์ก็มีลักษณะเพรียวและเรียวเล็กลงชายสังฆาติยาวจรดพระนาภีประทับขัดสมาศราบและในบางครั้งก็มีการสร้างเป็นพระพุทธรูปแบบทรงเครื่องโดยสร้างขึ้นตามคติปางโปรดพญาชมพูบดีหรือสร้างเป็นพระศรีอริยะเมตไตรหรือเป็นพระพุทธรูปที่มีความเกี่ยวเนื่องกับกษัตริย์ 6. พระพุทธรูปศิลปะล้านช้างพระพุทธรูปในศิลปะล้านช้างมีความใกล้ชิดและได้รับอิทธิพลค่อนข้างมากจากศิลปะล้านนาโดยพระพุทธรูปตามศิลปะแบบล้านช้างสร้างขึ้นในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 21-24 หรือเมื่อประมาณ 200-500 ปีก่อนพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและมีลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์อยู่ที่พระนาราชที่กว้างพระหนุเสี้ยมพระขนงโก่งพระเนตรมองตรงพระโอษฐ์แย้มมีร่องเชื่อมลงมาจากพระนาสิกพระกันใหญ่โดยที่ภายในขมวดเป็นวงเม็ดพระเกศาเล็กแบบหนามขนุนและมีไรพระศกพระรัศมีแบบเปลวไฟขนาดใหญ่พระอุระแบนส่วนพระสังฆาติแบนเป็นแผ่นใหญ่ยาวลงมาจนจรดพระนาภีปลายตัดตรงองค์พระประทับขัดสมาธิเพชรหรือขัดสมาธิราบนิ้วพระหัตถ์ทั้ง4ยาวเสมอกันนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปยืนปางเปิดโลกและทำฐานบัวงอน 7. พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยพระพุทธรูปตามศิลปะสุโขทัยนั้นพบอยู่ในภาคกลางตอนบนโดยมีการสร้างขึ้นในช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ 19-20 หรือประมาณ 600-700 ปีก่อนซึ่งลักษณะของพระพุทธรูปก็เป็นไปตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์โดยในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 นั้นองค์พระพุทธรูปจะมีความคล้ายคลึงกับพระพุทธรูปในศิลปะล้านนาพระพักตร์กลมพระปรางอิ่มพระหนุเป็นปมและมีพระวรกายอ้วนใหญ่ชายสังฆาติสั้นเหนือพระถันต่อมาก็มีการพัฒนาจนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองคือจากพระพักตร์ที่กลมก็กลายเป็นพระพักตร์รูปไข่มีพระรัศมีเป็นรูปเปลวพระอังสาใหญ่
บั้นพระองค์เล็กชายสังฆาติยาวจรดพระนาภีประทับขัดสมาธิราบแนวเส้นรูปทรงต่างๆบนองค์พระก็ดูอ่อนช้อยงดงามจนกระทั่งมีการยกย่องให้พระพุทธรูปไทยที่สร้างขึ้นตามแบบศิลปะสุโขทัยนี้เป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามมากที่สุด 8. พระพุทธรูปศิลปะอยุธยาพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นตามศิลปะอยุธยานั้นสามารถพบได้ที่บริเวณภาคกลางและมีการสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 23 โดยในสมัยต้นนั้นนักวิชาการจะเรียกว่าพระพุทธรูปแบบอู่ทองเนื่องจากเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยามีพัฒนาการสืบเนื่องตั้งแต่ครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงพุทธศตวรรษที่ 20 พระพุทธรูปแบบศิลปะอยุธยาในตอนต้นนี้แบ่งออกเป็นอีก 3 ลักษณะย่อยคือแบบอู่ทอง1ได้รับแรงบันดาลใจสืบเนื่องมาจากศิลปะลพบุรีองค์พระมีพระพักตร์ทรงสี่เหลี่ยมพระรัศมีเป็นรูปกรวยพระวรกายหนาหนักส่วนสังฆาติเป็นแถบกว้างปลายตัดตรงแบบอู่ทอง2พัฒนาสืบต่อมาจากศิลปะแบบอู่ทอง1มีลักษณะเฉพาะที่พระพักตร์เหลี่ยมไรพระศกเป็นแถบหนาพระพักตร์เคร่งครึมเรียกกันทั่วไปว่าหน้าแก่เม็ดพระศกละเอียดพระรัศมีมีหลายรูปแบบส่วนพระวรกายบางลงแบบอู่ทอง3ได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัยอย่างชัดเจนพระพักตร์รูปไข่ไรพระศกเป็นแถบหนาพระวรกายแบบบางพระรัศมีรูปเปลวพระพักตร์มีลักษณะอ่อนโยนจึงเรียกว่าหน้าหนุ่มพระพุทธรูปแบบศิลปะอยุธยาในตอนกลางถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปแบบศิลปะอยุธยาอย่างแท้จริงสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21-22 หรือเมื่อประมาณ 400-500 ปีที่แล้วนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปยืนแสดงปางประธานอภัยและทรงเครื่องน้อยแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบสุโขทัยอยู่บ้างก็ตามแต่ก็มีความแข็งกระด้างมากกว่าพระพุทธรูปแบบศิลปะอยุธยาในตอนปลายอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 23 หรือประมาณ 300 ปีมาแล้วนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ปางประธานอภัยทั้งสองพระหัตถ์ซึ่งอาจจะเป็นการสื่อความหมายถึงพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระมหากษัตริย์พระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตหรือพระพุทธรูปปางโปรดพญาชมพูบดีส่วนองค์พระพุทธรูปแบบครองจีวรเรียบส่วนฐานยกสูงขึ้นมากอ่อนโค้งและประดับตกแต่งสวยงาม 9. พระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์พระพุทธรูปในแบบศิลปะรัตนโกสินทร์มีการสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2325 มีลักษณะทางศิลป์ที่สืบทอดมาจากศิลปะอยุธยาตอนปลายและสมัยธนบุรีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีการสร้างพระพุทธรูปไม่มากโดยเป็นการสร้างขึ้นเพื่อการพระราชพิธีและประดิษฐานเอาไว้ในวัดที่สำคัญต่างๆโดยที่พระพุทธรูปในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้จะมีพระวรกายหนาหนักคล้ายกับพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาตอนปลายแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปโบราณที่ถูกทิ้งร้างไว้ตามหัวเมืองมาปฏิสังขรณ์และประดิษฐานเอาไว้ในพระอารามภายในพระนครมากกว่าต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3ก็มีการหล่อพระพุทธรูปขึ้นเป็นจำนวนมากและมีลักษณะเฉพาะมากขึ้นโดยมีพระพักตร์นิ่งอย่างหุ่นและทรงเครื่องอย่างพระมหาจักรพรรดิส่วนจีวรก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของยุคนี้อย่างยิ่งกล่าวคือพระพุทธรูปครองจีวรลายดอกซึ่งลวดลายบนจีวรและฐานเกิดจากการใช้แม่พิมพ์หินสบู่ประทับลายขี้ผึ้งเป็นหุ่นสำหรับหล่อขึ้นรูปในสมัยรัชกาลที่ 4เป็นต้นมาการสร้างพระพุทธรูปก็มักจะทำให้มีความคล้ายกับมนุษย์มากขึ้นและใช้ช่างชาวตะวันตกเป็นผู้ปั้นเนื่องจากมีการผสมผสานศิลปะแบบตะวันตกเข้ามาด้วยแม้ว่าพระพุทธรูปจะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปในแต่ละสังคมก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธทุกๆคนมีร่วมกันก็คือความศรัทธาที่มีต่อองค์พระพุทธเจ้าอย่างไร้ข้อกังขาแม้ว่ามหาศาสดาเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตามแต่พระองค์ก็ทรงทิ้งหลักธรรมอันไม่เคยล้าสมัยไว้ให้ชาวพุทธได้ปฏิบัติเพื่อเดินไปสู่เส้นทางแห่งการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ